ทุกคนเมย์นะคะกลับมาอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะตั้งแต่หัวคลิปบอกเลยนะคะก็คือเราจะเอาไอเทมของ Moonshot มารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะคะสำหรับใครที่ติดตามเมย์มานานพอสมควรน่าจะเคยเห็นเลยว่าเมย์เนี่ยเป็นแฟน YG นะคะก็คือศิลปินทุกคนใน YG เมย์ชอบมากรวมถึงเครื่องสำอาง Moonshot ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เมย์เคยไปตามล่าแล้วก็ซื้อที่เกาหลีจนแบบเรียกว่าไงอะทุกไอเทมมาเอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะคะจนถึงเขาเข้ามาไทยเรียบร้อยแล้วก็คือว่าทุกคนก็ได้ใช้เมย์ก็ใช้หลายๆไอเทมมาตลอดนะคะจนล่าสุดนะคะ Moonshot นะคะเขาปรับโฉมใหม่มากเลยในสายตาเมย์ตอนแรกๆนะเมย์รู้สึกว่าเขาเป็นมีเดียมแบรนด์เป็นแบบ professional brand นะคะค่อนข้างที่จะอยู่ในสเตจที่แบบหายากจับต้องยากนิดนึงนะคะเข้าไทยมาแล้วก็คือว่าจับต้องง่ายขึ้นนะคะแต่ว่าปัจจุบันคือออกมาเป็นลายลิซ่าพิกนะคะก็คือว่าให้น้องลิซ่าเลือกมาเลยสำหรับไอเทมที่จะขายเฉพาะในเมืองไทยแล้วก็หาซื้อง่ายมากกว่าเดิมอีกก็คือ 7-Eleven นั่นเองนะคะมันเป็นลิมิเต็ดนะคะมีเฉพาะในประเทศไทยนะเชื่อว่าที่เกาหลีก็ไม่มีลิซ่าพิกนะจ๊ะสำหรับ3ไอเทมนะคะที่ลิซ่าพิกมานะคะน้องลิซ่าพิกมาก็คือตัวแรกเลยจะเป็น CC ครีมแบบนี้อีกอันหนึ่งก็คือเป็นแป้งนะคะตัวนี้ก็จะเป็นแป้งตลับประมาณนี้สุดท้ายก็คือลิปสติกนะคะสำหรับลิปสติกเนี่ยแน่นอนมากกว่าเพื่อนนะคะก็จะมีทั้งหมด3สีนะคะแต่ว่าสีที่เมย์เลือกมาเนี่ยก็ขอเลือกเป็นสีที่มองดูแล้วรู้สึกว่าจะแมทกับสีผิวมากที่สุดนะคะเอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันละกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะบอกเลยว่าเราจะดูในแง่ของความเป็นเมคอัพบิวตี้นะคะว่ามันใช้งานดีหรือเปล่าเริ่มตั้งแต่ตัวแรกเลยละกัน Moonshot นะคะตัวนี้เป็น Multi Protection UV CC Special Edition นะคะ SPF 50 บวก PA บวกนะคะบอกเลยว่าสำหรับ CC ครีมเนี่ยมันคือ Color Control นะคะก็เน้นในเรื่องของการปรับสีผิวนั่นเองนะคะแล้วก็เป็นลักษณะคล้ายๆกึ่งไพรเมอร์นะหน้าตาเขาก็จะมาเป็นแพคเกจจิ้งที่มีความชิคเก๋นะคะคือจริงๆถ้าเทียบกับไอเทมเมคอัพในเซเว่นนะตัวนี้ถือว่าดูดีมีระดับมากทีเดียวนะคะปริมาณที่ให้มาก็คือ10 ml นะคะก็ถือว่าเป็นไซส์ที่เล็กๆนะคะไม่ได้ใหญ่มากเน้นการใช้ง่ายแล้วก็พกพาง่ายนะหน้าตาของแพคเกจจิ้งก็จะเห็นได้เลยว่าเหมือนMoonshotที่เกาหลีนะคะแต่ว่าสิ่งที่ต่างก็คือจะมีลายเซ็นน้องลิซ่านะคะอยู่ตรงนี้ด้วยทุกไอเทมนะคะใครเป็นบลิงนะคะเป็นเมลิซ่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือว่าควรจะมีนะเพราะฉะนั้นมีลายเซ็นน้องแบบเราไม่ต้องไปขนขวายไกลมากคือแบบอยู่ที่นี่เลยนะคะคุณสมบัติหลักๆนะคะที่เขาบอกเน้นๆเลยนะคะก็คือปกปิดผิวเรียบเนียนปกป้องผิวจากแสงแดดแล้วก็บำรุงผิวสุขภาพดีนอกจากนี้เขาบอกว่าเขามีนวัตกรรมเป็น Color Capsule ตัวนี้มันจะเป็นเนื้อครีมสีขาวที่เปลี่ยนไปตามสีผิวทันทีที่ทานะคะอันนี้เดี๋ยวเราลองมาดูกันละกันเนาะสำหรับไอเทมนี้อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เมย์คาใจนะว่าแล้วพอมันอยู่ในเมืองไทยแล้วผลิตที่ไหนนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยผลิตที่เกาหลีแล้วก็นำเข้ามานะคะจะไม่ใช่การผลิตที่เมืองไทยนะคะก็คือสบายใจได้ว่าก็คือเป็นMoonshotที่มาจากเกาหลีแน่นอนนะคะไม่ได้มีการแบบว่า Adapt Apply สูตรอะไรใดๆนะคะบีบออกมานะคะก็จะเป็นเนื้อครีมสีขาวๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับตัวนี้ก็เห็นได้เลยว่าเนื้อมันค่อนข้างที่จะหนืดนะคือไม่ได้ดูเป็นแบบเหลวๆไหลๆหลักๆอย่างที่เมย์บอกไปมันคือ color control เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเน้นในเรื่องของการปรับสีผิวนะคะเปลี่ยนสีผิวต่างๆแตะมาปุ๊บแล้วก็ลงให้ทั่วผิวนะคะส่วนตัวเนี่ยเมย์รู้สึกว่ามันทำให้ผิวไบรท์ขึ้นสว่างขึ้นผ่องขึ้นแบบมากๆตอนที่เมย์เกลี่ยสิ่งแรกตอนที่เมย์คาดหวังก็คือว่าด้วยความที่เขาบอกว่ามันจะเปลี่ยนสีไปตามสีผิวที่ทาถ้าให้พูดตรงๆก็คือว่าเกลี่ยเท่าไหร่สีมันก็ไม่ได้เปลี่ยนไปตามผิวอะไรมากขนาดนั้นแค่มันดูโปร่งขึ้นแล้วมันดูไม่ขาวทึบเท่ากับตอนที่เราบีบออกมานะคะดูพองดูกระจ่างมากแต่เป็นการกระจ่างที่ค่อนข้างขาวมากเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่ผิวเข้มหรือผิวปานกลางส่วนตัวเมย์ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะมันจะดูรอยได้ง่ายมากคือมันดูรอยเลยแหละในแง่ของการที่มันเป็น CC ครีมในอีกในหนึ่งก็คือว่ามันเบสเมคอัพด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อเขาเกลี่ยง่ายนะคือเขาเป็นเนื้อ CC ที่ให้ความชุ่มชื้นได้ดีปรับพื้นผิวให้เรียบให้เนียนนะคะสมูทนะคะแล้วก็พอลงแป้งตามไปเนี่ยมันทำให้แป้งเนี่ยเกาะติดผิวแล้วก็อยู่ได้นานแล้วก็ติดทนมากขึ้นเพิ่มประสิทธิภาพของตัวแป้งได้ดีมากแต่ถ้าเรื่องของเฉดสีเนี่ยส่วนตัวเมย์รู้สึกว่า
มันไม่ค่อยเหมาะกับคนไทยเท่าไหร่ตัวที่2นะคะที่จะพูดถึงกันนะคะก็คือแป้งนั่นเองนะคะหน้าตาเขาก็จะมาเป็นแบบนี้เลยสำหรับตัวนี้คือ Moonshot Powder Fixer Special Edition เบอร์301นะคะ SPF 27 PA บวกตัวนี้เนี่ยจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่มีให้เลือก2สีนะคะอีกสีหนึ่งเมย์จำเบอร์ไม่ได้แต่ว่าสีที่เมย์เลือกมาคือสีขี้เข้มนะคะตลับเล็กตลับน้อยพกง่ายมากนี่คือเมย์ชอบแป้งที่มีตลับไซส์ประมาณนี้นะเมย์ว่ามันพกในกระเป๋าง่ายดีแล้วก็พอเป็นสีดำแบบนี้ส่วนตัวเมย์ชอบนะคะแล้วก็ที่สำคัญอย่างหนึ่งคือมันเป็นร่างมินินะคะของตัว powder fixer รุ่นออริจินอลดูสิน่ารักมากเลยเบอร์ที่เมย์เคยใช้เจ้าตัวตลับเต็มเนี่ยจะเป็นเบอร์302นะคะเนื่องจากตอนนั้นเนี่ยจำได้เลยว่าเลือกสีแล้วตัวนี้คือเป็นตัวที่ไม่ขาวไม่วอกไม่ลอยนะคะก็คือต้องมาเป็นเบอร์นี้มันไม่มีเบอร์301เท่าที่เมย์จำได้มันก็จะออกแทนบรอนซ์นิดนึงนะคะสิ่งที่เมย์มาใช้ก็คือใช้ปัดเป็นคล้ายๆบรอนเซอร์นะคะซึ่งตัวเนี้ยก็คือเป็นเนื้อแป้งที่เมย์โอเคประทับใจคือก็ยังเก็บมาใช้จนถึงตอนนี้พอมันออกมาเป็นไซส์ที่เป็นแบบพกพาง่ายขึ้นแล้วก็เฉดสีมันตรงผิวมากขึ้นส่วนตัวเมย์ก็เลยค่อนข้างแฮปปี้มากนะมันเป็นแบบร่างน้อยถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยตลับที่เป็นตัวออริจินอลก็จะมีความแข็งแรงมากกว่านะคะพอมันมาเป็นในร่างของไอเทมมินิที่เป็นราคาย่อมเยาวแบบนี้มันก็จะแบบมีความเบาๆงงแงงนิดนึงแต่ว่ามันก็ถือว่าพกพาค่อนข้างง่ายคือเนื้อเขาก็เป็นเนื้อของแป้งผสมรองพื้นเนี่ยแหละแต่ว่ามันไม่ได้ทึบมากเป็นเนื้อแป้งที่เน้นความเบาแล้วก็เนียนไปกับผิวมันไม่ดูด้านแล้วก็ไม่ดูแห้งมากอะปริมาณที่ให้มาสำหรับแป้งนะคะก็คือ5 กรัมนะเวลาใช้ก็คือว่าส่วนตัวนะเมย์จะชอบใช้กับแปรงนะคะมันจะปัดแล้วมันจะให้ความเบลอแล้วก็ฟุ้งดูไม่หนาทึบนะคะแต่ว่าถ้าใครอยากจะใช้พัฟก็ได้เหมือนกันตัวนี้มันไม่ใช่ตัวแป้งผสมรองพื้นที่หนาทึบมากอะคือมันยังเป็นการปกปิดอยู่ในระดับน้อยถึงปานกลางคือให้ความแบบเบลอผิวเบลอรูขุมขนให้ผิวที่ดูแมตต์แล้วก็ผิวดูเขาเรียกว่าไงกลืนกลมกลืนกันมากขึ้นนะคะแต่ว่าพวกรอยเส้นเลือดหรืออะไรอย่างเงี้ยรอยสิวหลักๆถ้าใครมีก็คือยังเห็นอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมาะที่จะเป็นตัวเซตทุกอย่างบนเมคอัพของเรานั่นเองอย่างที่เมย์บอกไปว่าสำหรับแป้งตัวนี้คือถ้าใช้ตามเจ้าตัว CC เนี่ยมันจะทำให้ประสิทธิภาพการยึดเกาะแล้วก็ความติดทนเนี่ยมันเยอะมากขึ้นนะคะทีนี้ตัวนี้มันขาวไปมากสำหรับเมย์ก็เลยลองเอาไปใช้กับรองพื้นตัวอื่นๆลองพื้นก่อนนะคะแล้วก็ตามด้วยแป้งตัวนี้ผลลัพธ์ก็คือโอเคนะแฮปปี้มากคือเป็นแป้งที่เนื้อเนียนละเอียดนะคะแล้วก็ช่วยเบลอผิวแล้วก็ให้ผิวลุคแมตต์ที่มันไม่ดูเขาเรียกว่าอะไรแห้งอ่ะคือออกมาแล้วเนียนส่วนตัวแล้วก็เลยชอบนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับ Moonshot ตัว powder fixer ตัวนี้ก็เลยเป็นตัวที่เมย์ใช้แล้วแฮปปี้มากนะคะต่อมานะคะลิปสติกนะคะ Cream Pen Stain Fit Special Edition นะคะสี Rosy Colored นะคะตัว Stain Fit เนี่ยต้องบอกเลยว่าส่วนตัวเมย์ยังไม่เคยใช้ยังไม่เคยลองยังไม่เคยเห็นคือเห็นในแอดของ Moonshot Korea เนี่ยน่าจะเป็นชื่อคล้ายๆกันแต่เป็นทินฟิตนะคะตัวทินฟิตเนี่ยมันจะค่อนข้างเป็นเนื้อทินใสๆนิดนึงแต่พอเป็นเวอร์ชั่นตัวนี้ Stain Fit เนี่ยมันจะเป็น Liquid Lipstick เลยนะสีที่เมย์เลือกมาก็คือ Rosy Colored นะคะเนื่องจากว่าอีก2สีที่น้องลิซ่าเลือกมาเนี่ยเมย์คิดว่าผิวปานกลางแล้วก็ผิวเข้มเนี่ยน่าจะเอาไม่อยู่สีมันจะออกเป็นแบบส้มๆนีออนนิดนึงเมย์ว่าเหมาะกับผิวขาวๆมากกว่าก็เลยเลือกตัวนี้หน้าตาตัวแท่งนะคะมันก็จะมาเป็นไซส์แบบพกพาง่ายปริมาณที่ให้มาก็คือ3 กรัมสำหรับตรงมูนช็อตที่เป็นลายเซ็นลิซ่ากับโลโก้เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปตามสีลิปสติกนะคะที่เราเลือกนะอันนี้มันก็จะเป็นสีออกชมพูตุ่นๆนิดนึงนะคะเปิดมาด้านในนะคะก็จะพบกับลิปจิ้มจุ่มแบบนี้เลยคือเป็นลิควิดลิปสติกเลยสำหรับรุ่นนี้นะคะสีสวยมากคือส่วนตัวเมย์รู้สึกว่าสีนี้คือสีที่ดีมากนะคะเสร็จแล้วแมตต์เลยคือทาแล้วเนี่ยเนื้อตอนทาเนี่ยจะลื่นแล้วก็เกลี่ยง่ายทาง่ายนะพิกเมนต์ค่อนข้างแน่นนะแต่ว่าพอเวลาเซ็ตแล้วก็คือแมตต์เกาะกับผิวเลยนะคะเบาแต่ถามว่าชุ่มชื้นไหมไม่ชุ่มชื้นคือมันไม่ได้ทำให้ปากแห้งขึ้นมากกว่าเดิมอะแต่มันเกาะผิวดีนะคะติดผิวดีเบาแล้วก็เป็นแมตต์ที่ไม่ทรมานปากยังอยู่ในระดับที่โอเคเลยทีเดียวสำหรับ Rosy Colored เนี่ยเป็นสีที่ส่วนตัวเมย์ highly recommend มากคือแบบว่า
เป็นสีที่สวยนะคะใช้ทาง่ายคือทาให้ปี๊ดปาร์ตก็ได้ทาให้แน่นให้เต็มก็ได้หรือว่าจะทาให้มันเบลอๆดูเป็นแบบโทนธรรมชาติก็คือทำได้เหมือนกันนะอีกสิ่งหนึ่งที่เขาเคลมนะคะคือว่าตัวนี้มันเป็นลิปแอนด์ชีคนะคะก็คือว่าทาได้ทั้งปากแล้วก็แก้มนะแต่ว่าส่วนตัวเท่าที่เมย์ลองมาก่อนหน้านี้ที่เซ็ตตัวไวมากเลยอะเลยไม่ค่อยแนะนำที่จะให้เอาไปเกลี่ยที่แก้มเท่าไหร่เพราะว่ามันเกาะผิวพอสมควรนะกลัวจะเป็นจ้ำๆคือเมย์ลองเกลี่ยแล้วเมย์รู้สึกว่ามันเป็นจ้ำง่ายมากนะคะก็แนะนำให้ใช้เป็นลิปสติกเนี่ยแหละเราก็เคยมีไอเทมของ Moonshot อีกเหมือนกันเป็นครีมเพ้นท์เหมือนกันนะคะแต่ไม่ใช่รุ่น Stain Fit ก็เลยอยากจะเอามาซอสให้ดูเทียบกันนิดนึงแล้วกันตัว Stain Fit นะแรกๆก็จะ glossy นะสักพักแป๊บเดียวเท่านั้นแหละเซตแมตต์นะคะหน้าตาประมาณนี้ตัวนี้จะเป็นเบอร์806นะคะสี English Toffee เป็นสีโทนเดียวๆกันกับตัวRosy Coloured เนี่ยเลยแหละแต่ก่อนลิปหัวเขาเป็นหัวใหญ่แบบนี้นะจ๊ะก็คือว่าเนื้อจะเน้นความฉ่ำแบบนี้นะคะ English Toffee เนี่ยก็คือเป็นเฉดสีที่ใกล้เคียงกับเจ้าตัว Rosy Coloured เลยก็คือถ้าใครมีตัว Moonshot อันนี้อยู่แล้วก็ถือว่าเป็นตัวที่ใกล้เคียงนะพิกเมนต์ก็คือว่ามีแต่ก็เน้นความฉ่ำวาวเป็นหลักนะสำหรับการติดทนตัวนี้เนี่ยเมย์ว่าอยู่ในระดับกลางๆก็คือว่ามันเซตแมตต์เกาะผิวปากได้ค่อนข้างดีนะคะแต่ถ้ากินอาหารมันมากๆหรือว่าถ้าดูดน้ำดูดอะไรก็มีหลุดบ้างนะคะโดยรวมแล้วไม่ได้รู้สึกว่าหลุดไวมากจนเกินไปอยู่ในระดับกลางๆก็ถือว่าโอเคหลักๆแล้วเนี่ยที่ชอบก็คือสีสวยเซตแมตต์สวยนะคะเป็นเนื้อกำมะหยี่ที่ดูโอเคเลยทีเดียวแล้วก็ใช้ง่ายทางง่ายนะคะไม่มีกลิ่นอะไรที่ทำให้รู้สึกว่ารบกวนอะไรเงี้ยโดยรวมแล้วก็ค่อนข้างแฮปปี้ตัวนี้เป็นสีที่แนะนำมากๆนะคะสำหรับราคานะคะเจ้าตัว CC Cream เนี่ยจะอยู่ที่159 บาทส่วนของแป้งอันนี้นะคะมันก็จะอยู่ที่189 บาทสุดท้ายก็คือลิปสติกราคาถูกที่สุดนะคะก็คือ139 บาทนะคะหาซื้อได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขาอันนี้ก็ซื้อมาจากใต้คอนโดนี่แหละนะในส่วนของราคาเนี่ยตัวเมย์รู้สึกว่ามันก็ถือว่าจับต้องง่ายมากแล้วถ้าเทียบกับ Moonshot ที่เป็นเขาเรียกว่าไงอะช็อปเดิมๆที่เมย์เคยไปที่เกาหลีอะคือไอเทมทุกอย่างคือประมาณ600 500 600 700 800ขึ้นนะคะอันนี้มาในราคาที่แบบ100 กว่าบาทเนี่ยก็ถือว่าจับต้องง่ายใช้สะดวกมากขึ้นเยอะๆมากๆแล้วนะคะยังไงก็ลองไปดูกันละกันนะคะโดยเฉพาะถ้าใครเป็นบลิงนะคะซื้อเถอะก็คือว่าถือว่าเป็นการแบบอุดหนุนน้องเลยนะคะไอเทมก็ถือว่าใช้ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว2ตัวนี้จะเป็น2ตัวที่เมย์แนะนำนะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะใครอยากดูรีวิวไอเทมอะไรแบบไหนนะคะก็เหมือนเดิมเลยสามารถคอมเมนต์บอกเมย์ไว้ได้ด้านล่างเช่นเคยนะคะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ติดตามคลิปใหม่ๆได้ด้วยการกด subscribe นะคะสำหรับวันนี้เมย์ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย